สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช anel กับข้าวในครัวครับวันนี้ผมมีวิธีการทำแกงเผ็ดหมูมาฝากเพื่อนๆกันครับสูตรนี้ทำง่ายหอมอร่อยน้ำแกงเข้มข้นเดี๋ยวเริ่มจากส่วนผสมกันเลยครับอันดับแรกวันนี้ผมใช้เนื้อหมูเป็นหัวไหล่หมูครับปริมาณ350 กรัมครับสำหรับเมนูกระทะนี้ครับเวลาหั่นหมูสำหรับทำอาหารผมจะหั่นแนวขวางเนื้อแบบนี้ครับที่ผมเลือกใช้หัวไหล่หมูเพราะว่า 1. มีส่วนมันที่ปนอยู่ค่อนข้างเยอะครับจะทำให้เนื้อหมูไม่แข็งกระด้างเกินไป 2. เนื้อหัวไหล่หมูเป็นส่วนที่มีราคาค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับในส่วนอื่นๆครับวิธีหั่นก็อย่างที่บอกครับผมหั่นบางๆขวางลายเนื้อและพยายามให้ทุกๆชิ้นติดส่วนที่เป็นมันครับเวลาที่เรานำไปปรุงอาหารครับเมนูนี้จะมีกลิ่นหอมฉ่ำไม่แห้งกระด้างครับเพื่อนๆสามารถลองไปปรับใช้ตามที่ผมแจ้งได้ครับหั่นให้เรียบร้อยนะครับใส่ถ้วยไว้เลยครับในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของมะเขือกันครับการเตรียมมะเขือผมจะใช้น้ำสะอาดใส่กระมังไว้เลยนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่อนข้างเข้มข้นเล็กน้อยเพื่อช่วยให้มะเขือดำน้อยลงครับจากนั้นก็ตีให้เกลือละลายครับพอเกลือเริ่มละลายครับเราก็จะหั่นมะเขือตามขนาดของลูกได้เลยครับถ้าลูกเล็กก็หั่น4ถ้าลูกใหญ่ก็อาจจะหั่น6หรือ8ครับวันนี้มะเขือที่ผมได้มาค่อนข้างแก่ครับเนื่องจากว่าผมซื้อที่รถพุ่มพวงมีให้เลือกน้อยครับวันนี้แต่ถ้าให้ผมแนะนำเพื่อนๆแนะนำให้เลือกมะเขือที่อ่อนครับเมนูนี้จะอร่อยครับเวลาผ่าเราจะตัดหัวออกก่อนครับแล้วก็ผ่าขนาดตามชอบนะครับชิ้นไม่ต้องใหญ่มากเพราะถ้าใหญ่เกินไปจะทำให้สุกยากครับวันนี้ผมใช้มะเขือ200 กรัมครับทั้งหมดครับผมจะแช่ไว้น้ำเกลือแบบนี้ราวๆ10-15 นาทีครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับใส่หัวกะทิลงไป200มิลลิลิตรครับตั้งไฟสักครู่ใช้ไฟอ่อนตั้งเรื่อยๆรอจนหัวกะทิเดือดก่อนครับพอหัวกะทิเดือดเคี่ยวมาสักครู่จนเริ่มงวดใส่พริกแกงเผ็ดลงไป60 กรัมครับจากนั้นตามด้วยกะปิครึ่งช้อนโต๊ะครับเราจะผัดทั้ง3อย่างนี้ให้เข้ากันครับหัวกะทิกะปิพริกแกงโดยใช้ไฟอ่อนผัดเรื่อยๆครับพอทุกอย่างละลายดีแล้วครับใช้ไฟอ่อนเคี่ยวต่อครับจนน้ำกะทิงวดครับพยายามอย่าใช้ไฟแรงครับจะทำให้เครื่องแกงกับน้ำกะทิไหม้ที่ก้นมีกลิ่นเหม็นไหม้ครับไม่น่าทานครับผมพอเราเคี่ยวมาจนงวดได้ที่แบบนี้ครับจะสังเกตเห็นว่ากะทิจะเริ่มแตกมันครับใครชอบแตกมันมากสามารถเคี่ยวต่อได้ครับเราจะปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะครับน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะครับเนื่องจากเรามีกะปิลงไปแล้วครับเราจะใส่น้ำปลาไม่เยอะครับจากนั้นผัดจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายครับใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวเรื่อยๆครับอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ถ้าใครชอบกะทิแตกมันสามารถเคี่ยวในขั้นตอนนี้เรื่อยๆจนกะทิงวดและแตกมันออกมาเยอะๆครับสูตรนี้เราจะไม่ทำแตกมันมากเร่งไฟแรงพอเริ่มเดือดผมจะใส่หมูที่เราหั่นเอาไว้ลงไปครับหลังจากใส่ลงไปแล้วเราจะผัดจนเนื้อหมูเริ่มสุกในบางส่วนครับคอยกลับดีๆครับอย่าให้ไหม้ติดกระทะครับหลังจากนั้นผมจะโรยใบมะกรูดเพื่อดับคาวและเพิ่มกลิ่นหอมครับเป็นใบมะกรูดฉีก3 ใบอีก2 ใบส่วนที่เหลือเราจะเก็บไว้ในขั้นตอนโรยตอนสุดท้ายครับหลังจากนั้นเราจะผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อหมูเริ่มสุกดีครับแล้วก็น้ำแกงงวดลงไปแบบนี้จนแห้งครับขั้นตอนนี้ต้องระวังไม่ติดก้นกระทะครับนี่ครับผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ
จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ครับน้ำกะทิน้ำแกงที่เราผัดนะครับเริ่มงวดลงไปแล้วแห้งแบบนี้ครับเนื้อหมูก็เริ่มสุกแล้วครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่หางกะทิลงไป500มิลลิลิตรครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิขวดเป็นกะทิสำเร็จรูปครับหัวกะทิผมจะใช้จากขวดเลยในส่วนของหางกะทิผมมีทริคเล็กๆมาฝากเพื่อนๆแบบนี้ครับผมจะใช้อัตราส่วน1 ถึง 1.5 เช่นกะทิจากขวด100มิลลิลิตรน้ำสะอาดอีก100มิลลิลิตรเพื่อจะทำเป็นหางกะทิครับแต่ถ้าอยากได้เจือจางกว่านี้ก็ใช้กะทิจากขวด100มิลลิลิตรและน้ำสะอาด150มิลลิลิตรครับพอเดือดแล้วใส่มะเขือเปราะลงไปครับมะเขือตัวนี้คือมะเขือที่เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้ครับเคล็ดลับการใส่มะเขือนอกจากแช่น้ำเกลือไม่ให้ดำแล้วน้ำแกงของเราจะต้องเดือดนะครับเวลาที่เราใส่มะเขือครับพอใส่ลงไปแล้วครับเราจะเร่งไฟแรงเลยนะครับเพื่อให้น้ำแกงเดือดจัดๆแบบนี้ครับจะช่วยให้มะเขือสุกได้เร็วแล้วก็ไม่ดำครับเราจะรอจนกว่ามะเขือสุกครับพอมะเขือสุกโรยใบมะกรูดส่วนที่เหลือครับตามด้วยพริกจินดาแดงหั่นแฉลบครับเสร็จแล้วนะครับเราจะตั้งสักครู่หนึ่งรอให้ใบมะกรูดกับพริกจินดาแดงเริ่มสุกครับคอยสังเกตดูพยายามอย่าให้มะเขือเละเกินไปครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เรายกลงจากเตาแล้วครับกว่าจะเย็นมะเขือจะเละไปมากกว่านี้ครับตอนนี้นะครับเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปครับใบโหระพาล้างทำความสะอาดเด็ดเอาแต่ใบกับยอดมาครับจากนั้นนะครับใช้ไฟแรงผัดใบโหระพาจนใบโหระพาสุกครับการผัดใบโหระพาหรือว่าการแกงใบโหระพาลงในเมนูจะต้องใช้ไฟที่แรงน้ำเดือดครับจะช่วยให้ใบโหระพาไม่ดำครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทุกอย่างสุกดีแล้วก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับแกงเผ็ดหมูครับวันนี้เป็นแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือเป็นสูตรแบบใส่กะทิครับส่วนผสมและอัตราส่วนผมขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนจดไม่ทันสามารถเลื่อนลงไปจดด้านล่างได้ครับผมเขียนเอาไว้ให้ในรายละเอียดของวิดีโอครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ